Well, you guys, welcome back to this community of the being healthy from inside to outside. It's not yet a community, but I like to say this word itself so important. No, not really, it's just the humor. Right, this is day 6. It's the rest day. No matter hardworking, physically, mentally, with our brains, with our physics, and from exercise too, our body needs the time to recover from that work. From the exercise too, this is one of the day in this 14 days pack. So, in this rest day, I do the things that you can see in the videos, right? And there are some activities that I do daily anyways, like that dog walking in the morning and afternoon, right? Today we are going to go a little bit more scientific with some studies, so it doesn't seem like this channel is so shallow, just talking about yourself or your scenarios. But of course I am coming back with a scenario too. But after this we are going to know this guy, the fat, the visceral fat in our body, the modes that body stores fat and could not burn energy efficiently, especially could not burn fat efficiently. What visceral fat is caused? No, not what. Oh, maybe yes. It's like what I want to say was this visceral fat stimulated or caused by hyperinsulinemia. Is a symptom or is a situation in our body, is a stage in the body where the insulin fluctuates high, and in this mode body switch into storing energy or storing fat. So doesn't really matter if you eat less or eat more, you do more activities or do less activities. Once when the body switched into this mode, the burning or the use of energy would not be very efficient, and that caused fat that store on our body. And not only the one that looks big from outside, those who look thin and slim could be at risk on this state or this situation too, because sometimes in some cases in this visceral fat store on the organs in the inside, and that made you feel the symptom of it. We would probably feel tired all day, sleepy all day, being hungry all day, want to get something in our mouth all day, and in the worst case, the performance of the brain would be at weak, meaning we would get that I could not function as powerful, as efficient as should be. And before I come back with the way to control this insulin, who fluctuate and cause the hyperinsulinemia and cause the visceral fat, I need to switch back into Thai language. And after that, let me breathe. And then we will go into the scenario that I experienced in my life. 3 scenarios of this fat control or exercise that fluctuates the insulin differently and result my body in different way. Alright, don't go away anywhere. สวัสดีนะคะทุกคนทุกท่านที่รักสุขภาพจากภายในสู่ภายนอกวันนี้วีรนุชก็เข้าสู่วันที่6สำหรับแพ็ค14วันพิชิตไขมันได้หรือเปล่า
นะคะวันนี้เป็นวันพักผ่อนนะคะร่างกายของเราไม่ว่าจะเป็นการทำงานหนักไม่ว่าจะสมองทำงานหนักร่างกายทำงานหนักหรือออกกำลังกายก็แล้วแต่นะคะเราต้องการพักฟื้นพักผ่อนในเวลาพักผ่อนก็ร่างกายจะได้ recover ซ่อมแซมเซลล์สึกหรอนะคะได้ผ่อนคลายได้คลายความเครียดต่างๆมันจะทำให้เรามีชีวิตที่สมดุลนะคะอย่าลืมพักสำหรับวันนี้เราก็จะเข้าเนื้อหาที่มีความรู้ขึ้นมาอีกนิดนึงจะได้ไม่ดูว่าทำไมวีรนุชออกมาแชร์แต่เรื่องเล่าของตัวเองเนี่ยมันมีสาระอะไรหรือเปล่านะคะวันนี้เราจะมาพูดถึงคนที่ตัวร้ายนะคะตัวร้ายที่ทำให้เราเข้าสู่ภาวะสะสมไขมันพอกไขมันอาจจะทำให้เกิดการอ้วนหรือว่ามีคอเลสเตอรอลจากข้างในร่างกายของเราก็ได้นั่นก็คือภาวะไขมันสะสมไขมันพอกหรือ ViSCERAL FAT นั่นเองนะคะซึ่งภาวะนี้กระตุ้นโดย Insulinemia หรือว่าเราเข้าสู่ภาวะที่อินซูลินสูงในร่างกายนะคะสูงเกินไปแต่อย่าบอกว่างั้นเราก็ทำให้มันต่ำเพราะว่าถ้ามันต่ำเกินไปก็ไม่ดีเหมือนกันนะคะมันก็อาจจะก่อให้เกิดอาการบลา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 ซึ่งเดี๋ยวจะไม่เจาะลึกเนาะมันจะออกนอกมาเวลาที่อินซูลินสูงนะคะร่างกายของเราเนี่ยจะเปิดโหมดเข้าสู่การสะสมไขมันดังนั้นไม่ว่าคุณจะทานมากคุณจะทานน้อยคุณจะทำแอคทิวิตี้เยอะกว่าคุณจะทำแอคทิวิตี้น้อยกว่านะคะการเผาผลาญพลังงานการเผาผลาญไขมันก็จะเกิดขึ้นได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพทำให้เกิดการสะสมการพอกตามเนื้อตัวร่างกายชั้นใต้ผิวหนังหรือชั้นใต้ชั้นกล้ามเนื้อก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะดังนั้นไม่ว่าคุณจะดูตัวใหญ่หรือดูผอมดูสุขภาพดีจากภายนอกแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณปลอดจากภาวะนี้ 100% นะคะและจะสังเกตได้อย่างไรนะคะภาวะนี้เมื่อเกิดขึ้นนะคะมันจะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้าไม่มีแรงไม่มีพลังงานนะคะง่วงเหงาหาวนอนตลอดทั้งวันเกิดอาการหิวบ่อยตลอดทั้งวันนะคะแล้วแย่ไปกว่านั้นก็คืออาการสมองเบลอนะคะก็คือมันรู้สึกคิดอะไรตื้อๆตันๆคิดอะไรไม่ออกคิดอะไรช้าหงุดหงิดงุนง่าน ได้ด้วยนะคะเครียดได้ขึ้นได้ง่ายขึ้นด้วยดังนั้นเราก็จะต้องควบคุมอินซูลินนะคะเดี๋ยววีรนุชจะกลับมาพูดถึงเรื่องการควบคุมอินซูลินแล้วก็ example scenario นะคะหรือว่าสถานการณ์การควบคุมอินซูลินโดยปริยายของวีรนุชนะคะเป็น3สถานการณ์ใน3วาระ3ปี3ช่วงเวลานะคะแตกต่างกันแล้วผลลัพธ์ที่ให้ก็แตกต่างกันด้วยขอพักหายใจลึกเข้าออกผ่านปาก แล้ววีรนุชจะได้ไปพูดถึงการ manageอินซูลินในภาษาอังกฤษแล้วกลับมาภาษาไทยแล้วก็ scenario 1 2 3 ค่ะAlright, I am back already to the management of this insulin or hyperinsulinemia. When we do not want our body to go into that state, we would have to control level of sugar intake and sugar management in our body. How to do that? Avoid sugar, avoid carbohydrate. That is one way that you like to think about, but one of the way that you may ignore is the intake. Many people would probably come to that fasting state or that if eat one meal a day. But if you couldn't do that, it's not ideal for you. You prefer to still eat 2 or 3 times a day. You need to be doing that strictly. Eat just these 2 or 3 meals a day without, or even when you do eat as well, you should not keep eating small snacks portions throughout the day or during day, because our body would release the enzyme all day to digest all day, and that would fluctuate the hormone of this insulin. And we need to portion our foods
fibers, protein, carbohydrate, fats, and you need to eat more fibers. Proteins that shall be intaked also shall be controlled according to the activities and shall consume the easy to digest proteins. Good fat, you shouldn't avoid fat. Good fat and portion of carbohydrates and sugars. These two guys are the same guys. Carbohydrates and sugars that would turn into that sugar and insulin influences in the end. Right? When you can do this, then you perform your activities, you perform your exercise daily. You can control the insulins, but you shall go study about this deeply also because I do not have a lot of time here. Sorry to talk about everything in detail on this video. Okay, I'm going to switch into Thai and come back with the scenarios, 3 scenarios in brief.นะคะวิธีการควบคุมก็ฟังดูไม่ยากนะคะก็คือให้ควบคุมน้ำตาลไม่ได้หมายความว่างดน้ำตาลงดแป้งนะคะอย่างเดียวแต่ว่านั่นก็คือเป็นวิธีการที่หลายๆคนคิดถึงเป็นอันดับแรกนะคะเพราะน้ำตาลก็มีประโยชน์ต่อร่างกายอยู่นะคะมันทำให้เราฟังก์ชันสมองฟังก์ชันร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพอยู่แต่ควบคุมเนาะถ้าไม่ควบคุมเดี๋ยวมันก็จะเข้าสู่ภาวะ hyperinsulinemia ได้นั่นเองการควบคุมอีกแบบหนึ่งที่หลายๆคนลืมคิดถึงก็คือการทานอาหารนะคะเราควรทานอาหารเป็นมื้อไม่ควรทานยิบทานย่อยทานสแน็คทานอะไรนะคะจุบจิกหรือว่าทานเป็นแบ่งเป็นมื้อย่อยๆ4มื้อ5มื้อไม่ควรเป็นอย่างยิ่งนะคะเพราะว่าร่างกายของเรามันจะหลั่งเอนไซม์เพื่อย่อยอาหารที่เราทานเข้าไปนะคะเอนไซม์นี้มันก็จะไป fluctuate กับไอฮอร์โมนนะคะบลาเราจะไม่ลงรายละเอียดเพราะว่าเวลาน้อยมากเลยเดี๋ยวจะไม่ได้พูดซีนาริโอกันนะคะแล้วก็จะเห็นว่าบางคนบางท่านเลือกที่จะทำ eat หรือว่า fasting ไปเลยนะคะหรือว่าทานมื้อเดียวทาน2มื้อแต่ว่าหากเพื่อนไม่สามารถทาน2มื้อทานมื้อเดียวได้ทาน3มื้อได้ศึกษานะคะแล้วก็ปรึกษากับนักโภชนาการของเราว่าควรจะทานอย่างไรแล้วที่สำคัญอย่างยิ่งนะคะควรจะกินไฟเบอร์เยอะโปรตีนที่เราทานนะคะไม่ใช่ว่าทานเยอะๆเพราะว่าโปรตีนก็คืออีกหนึ่งตัวการที่อาจจะทำให้เกิดภาวะอินซูลินไม่สมดุลได้ด้วยเช่นกันเนาะแต่ว่าวันนี้เราจะไม่พูดถึงโปรตีนค่ะเราจะมาพูดถึงอินซูลินเมียแบบคร่าวๆเนาะเสร็จแล้วก็ทานไขมันดีนะคะไขมันนี้ห้ามข้ามเลยนะคะแต่ว่าควรเน้นเป็นไขมันดีรับประทานแป้งโดยควบคุมนะคะกินสิ่งเหล่านี้ในพอร์ชั่นที่เหมาะสมกับกิจกรรมของเรานะคะแล้วก็กิจกรรมที่ว่าก็คือเพื่อให้มันสามารถเบิร์นได้อย่างมีประสิทธิภาพทุกวันเป็นกิจวัตรจะได้ไม่มีภาวะไฮเปอร์อินซูลินเมียนะคะหรือว่าภาวะอินซูลินสูงก็สรุปควบคุมภาวะน้ำตาลไม่ได้หมายถึงควบคุมแค่ภาวะไม่ได้หมายถึงการควบคุมแค่การกินน้ำตาลเข้าร่างกายนะคะควบคุมน้ำตาลนี้หมายถึงภาวะน้ำตาลที่อยู่ในร่างกายของเราเนาะดังนั้นอะไรที่มันจะทำให้น้ำตาลที่อยู่ในร่างกายของเรา fluctuate ได้ง่ายนะคะโดยเฉพาะเพิ่มสูงขึ้นได้ง่ายก็ควรจะดูตรงนั้นเน้นๆนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ซีนาริโอ1 2 3กันแบบ brief นะคะเป็นประสบการณ์ตรงแต่ขอหายใจเข้าลึกหายใจออกยาวแล้วกลับไปภาษาอังกฤษก่อนนะคะ Alright, I'm coming back with a brief 3 scenarios of my own experience. The first scenario, it happens to me when I aged 35 years old. Back then, I only weighed 46 kilograms, not very heavy, but you know what? To my body, to my own feelings, it feels like I was chubby. I had the skin that is not firm, the body that didn't feel firm to myself, to my feeling at all. I control calories intake, approximately 1,400 to 1,600, 1,400 up to 1,600 kilocalories a day, but I did not control the portions of these carbohydrate, protein, fat. And right, I didn't do
big activities throughout my dailies. I did just small walks, small talks, and small activities. Right, exercise, I did that. 1 hour of yoga, 3 days a week. And Tabata or HIIT, 20 minutes per session. That would take me, I swapped that. Yoga exercise 2 days a week and this Tabata or HIIT 3 days a week. So together would make like 5 exercises a week. But I didn't feel like I had the firm body. I had more stored fat under my skin, which I would consume with the theory of the visceral fat and hyperinsulinemia. I think back then when I was 35 and did that exercise only with food controls but not controlled in portions of the proteins, in the fats, in the carbohydrates thing. So my body happened to be in hyperinsulinemia and fat. That happened. Even Tabata and HIIT, I need to say this, even with those, it didn't help me because with this stage, body could not function it. นะคะ stage แรกscenario แรกนะคะก็คือเวลานุชอายุ35ตอนนั้นน้ำหนัก46ฟังดูไม่เยอะนะคะแต่มองดูมันยุ้ยมันย้วยมันมีเซลลูไลท์ด้วยนะคะในชั้นผิวหนังตอนนั้นนะคะไม่ได้ทำงานหนักมีงานประจำวันกิจวัตรประจำวันทำงานบ้านนั่นนี่นู่นมาบ้างนะคะแล้วก็ออกกำลังกายทาบาตะบ้างฮิตบ้างนะคะ20นาทีต่อเซสชั่น3วาระต่อสัปดาห์นะคะแล้วก็ทำโยคะ1ชั่วโมงเนี่ยนะคะ2เซสชั่นต่อสัปดาห์มันฟังดูแบบ5เซสชั่นเลยนะคะสำหรับการออกกำลังกายแต่ว่าแล้วก็มีการควบคุมอาหารอยู่ที่ประมาณ 1,400 ถึง 1,600 กิโลแคลอรี่ที่จริงแล้วถึง 1,500 กิโลแคลอรี่ขออภัยนะคะเสร็จแล้วนะคะแต่ไม่ได้ควบคุมพอร์ชั่นของโปรตีนไขมันแล้วก็คาร์โบไฮเดรตผลที่ได้ก็น่าจะเอาไปสรุปว่าวิรนุชน่าจะอยู่ในภาวะไฮเปอร์อินซูลินเมียหรือว่ามีอินซูลินสูงทำให้เกิดภาวะไขมันพอกนะคะแล้วเราจะไปดูปีถัดมาของวิรนุชในการเผชิญกับภาวะนี้นะคะในซีนาริโอที่2 deep breathe people. Right, we are back to the second scenario that I experienced. That happened in a year later when I already turned 36 years, and that whole year I went back to my hometown to do the work on the farms. As a farmer and the laborers myself, in these scenarios, you may follow, imagine, and think after that, and may compare to the other activities likewise. Anyways, this was when I worked 5 hours a day on labors. Think about farm work, walk the buckets. All the farmer works with weights and pushed the weights and dig dirt that you need to use power to dig the dirt, and I didn't have heavy machines to help on this. Besides the agriculture, I also helped my father to build the cottage on our farm, and that cottage is kind of like just imagine about the small house, the what's this called? Mini house or something is like the holiday cottage. That would take all the labor works as well. And at that time, I would assume I ate approximately almost above 1,800 kilocalories a day. Above. Because I ate big and I ate like twice a day because in the morning I will wake up, walk the dog and come back and came back, then had a coffee with small snack, and I would be good to go for my first
parts of the day on the labor work, and once at lunch I ate pretty big and of course big carbohydrates. Also, not only protein and fat and fibers and minerals, but big carbohydrates as well. And in the evening, after all these labor works done, I preferred to do 1 hour yogas, sometimes 30 minutes yogas, to stretch, to help my body to do the stretching and flexibilities, improve or maintain. That happens for all year, and its result to my body. I gone down pretty lean. I weighed from 46 previously in the first scenario down to 41 kilograms. I still had muscle, but the muscle volume looks pretty lean and tight, like the marathon sports people or the triathlon sports people or the bicyclist people that did perform their bicycle all day long, like that, because we needed to use or run the body with energy and power all day, so you could consume more carbohydrate. And it seemed I didn't suffer this hyperinsulinemia because there were no fat store inside out, outside in, and I didn't feel the sleepy, the hungry all day, the function of the brain's issue and so on. And that's the second scenario. So okay, I'm going to switch into Thai and then come back with me with the third scenario, the present state scenario นะคะสำหรับ scenario ที่ 2 อันนี้น่าจะเข้าข่ายของการเป็นนักมาราธอนนักไตรกีฬาหรือว่านักปั่นจักรยานนะคะแต่ว่าวิรนุชไม่ได้ทำกิจกรรมเหล่านั้นตอนนั้นอายุ 36 ก็คือ 1 ปีหลังจาก scenario แรกนะคะกลับบ้านไปทำไร่ทำสวนแล้วก็มีการทำงานก่อสร้างด้วยนะคะก็คืองานใช้แรงทำงานประมาณ5ชั่วโมงต่อวันเนาะตื่นเช้ามาพาน้องหมาเดินเสร็จแล้วกลับมาดื่มกาแฟ1 แก้วผสมกับนมถั่วเหลือง50กิโลแคลนะคะแล้วก็มีสแน็คเล็กๆเนาะแล้วก็พร้อมไปทำงานแล้วค่ะลงงานเลยไม่มี heavy machine นะคะก็คือไม่มีเครื่องจักรในการทุ่นแรงดังนั้นเวลาที่เราเดินถือน้ำไปรดบ้างหรือว่าลากสายยางไปรดหรือว่าขุดดินหรือว่าใส่รถใส่นะคะก็คือแรงงานคนล้วนๆเสร็จแล้วนะคะก็ออกกำลังกายด้วยการผ่อนคลายโยคะอาจจะ30นาทีถึง1ชั่วโมงนะคะทั้งหมดเลย stretching วิญญาสาแอชตังกานะคะอะไรก็แล้วแต่ที่มันรู้สึกว่าพลังงานมันเหลือแล้วใช้ได้ในตอนนั้นทานอาหารนะคะอาจจะมากกว่า 1,800 กิโลแคลอรี่ในช่วงนั้นโดยที่ไม่ได้ควบคุมพอร์ชั่นของโปรตีนไขมันหรือว่าแป้งเหมือนเดิมแต่ทานแป้งค่อนข้างเยอะนะคะผลที่ได้น้ำหนักจาก46เหลือ41แฟตแห้งมากนะคะแต่ว่ากล้ามเนื้อไม่ฟูนะคะลักษณะกล้ามเนื้อจะเหมือนนักปั่นจักรยานหรือว่านักวิ่งมาราธอนมากกว่าก็คือกล้ามเนื้อที่ไม่ค่อยฟูนะคะไม่ใช่เหมือนในวิดีโอปัจจุบันนี้เนาะอันนั้นก็เป็นซีนาริโอที่2ซึ่งเวรนุชเชื่อแน่ว่าไม่ซัฟเฟอร์ในไฮเปอร์หรือว่าภาวะอินซูลินสูงนั่นเองนะคะก็คือและที่สำคัญก็ไม่มีอาการเหนื่อยเพลียง่ายหิวบ่อยหรือว่าสมองเบลอด้วยนะคะถือว่าจัดการได้ดีมากในแบบมาราธอนนะคะอันนี้ก็กินแป้งได้เยอะค่ะเพราะมันเผาหมดเนาะเดี๋ยวไปซีนาริโอที่3กัน Alright, the third scenario I come back to the housewife living in this 30 since when I turned 37 something 38 I turned into my full-time housewife so didn't do a lot of heavy work and I start going to gym though I start going to lift weights I start going to at first the first 6 months I didn't start it like professional the second 6 months not yet professional but no more and the third one slightly amateur now I lift weights I portion my I control my energy intake to 1,000
1600 up to 1800 kilocalories a day as I did gym days 3 times a week and I did yoga once a week as well, the 1-hour yoga classes anyway. Right, that gained my weight back to 49 kilograms, but I didn't feel as loose on my body under my skin. I didn't see the fat store under my skin as bad as the first scenario, even with the weight a lot bigger than all of the scenarios, but I felt very fine. I feel very fine. I control food as said. Now I have to control also carbohydrate consuming. I control that carbohydrate and sugar thing. And proteins I eat even more, but I only can handle easy to digest proteins. I talk to myself, I listen to myself, and that's the thing. And right, this is the body of these days. It doesn't look bad, it doesn't look so good, but to me I feel just fine with this heavy as ever, heavier weight ever, but I do not feel like in that scenario once of 46 kilograms. And yeah, I think I am pretty fine with this insulin issue thing at this stage, but I need to control my my calories down to my activities of these days. That's why I start these 14 packs as well. Okay, and that's all the 3 scenarios and the story about visceral fat that cause us difficult time to handle with our body fat. Okay, thanks you so much for coming back and still stay with me on this rest day on the day 6, and I am coming back on yoga performing on day 7, 8, 9, 10 and then rest again. Thanks. See you guys, and if you guys have any comments, any opinions, may you leave those in the comments box. Until then, สวัสดีค่ะนะคะสำหรับซีนารีโอที่3ก็คือสเตจปัจจุบันนี้เองมาเป็น housewife แล้วนะคะเริ่มตั้งแต่อายุ37 ปีกว่า38 ปีเนาะเราก็ไม่ได้ทำ activity แบบใช้แรงงานเยอะเหมือนเดิมนะคะก็มีบ้างทำงานบ้านอย่างที่เห็นนะคะแล้วก็งานสวนบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะแล้วก็อาศัยการเข้ายิมเล่น lift weight training นะคะก็เทรนเองนี่แหละงูปลานะคะ1ปีแรกเนี่ยแบบงูปลาแต่ก็เทรนไปด้วยความสนุกนะคะเริ่ม6เดือนหลังมานี้เริ่มแบบเข้าข่ายอามาทัวร์ละนะคะมีการเล่นโยคะเหมือนเดิมนะคะตอนแรกๆก็เข้ายิมบ่อยหน่อยตอนหลังๆเข้ายิมน้อยตอนเข้ายิมบ่อยนะคะก็ทานอาหารประมาณ 1,600 ถึง 1,800 กิโลแคลอรี่ต่อวันได้เนาะมันก็แบบสนุกแต่ไม่เคยทานถึง 1,800 เท่าบ่อยนักนะคะแล้วก็มาโยคะก็จะเป็นพวกแอสตังกามากกว่า1ชั่วโมงเต็มๆไปเลยนะคะก็สัปดาห์หนึ่งประมาณสัก3จิมแล้วก็1โยคะนะคะน้ำหนักเพิ่มขึ้นมา49กิโลแต่ไม่รู้สึกว่ามันแย่นะคะไม่รู้สึกว่ามันแย่เลยไม่ถ้าเปรียบเทียบกับซีนาริโอแรกก็คือรู้สึกแบบฟินเวอร์นะคะรู้สึกดีกับร่างกายมาก movement คล่องแคล่วต่างๆนานานะคะแล้วก็การทานอาหารมีการควบคุมแป้งนะคะต้องควบคุมแป้งอันนี้ต้องออกตัวจริงๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะสำหรับแป้งวีรนุชก็ไม่ได้งดเลยทีเดียวยังมีการทานนะคะโดยระมัดระวังนั่นเองเนาะแต่ก็ไม่ได้ระมัดระวังจนใช้ชีวิตยากนะคะแค่เราฝึกนิสัยแล้วก็การทานโปรตีนวีรนุชก็จะเลือกทานโปรตีนย่อยง่ายนะคะแล้วก็ทานไขมันด้วยไม่หลีกเลี่ยงไขมันนะคะเพราะไขมันเนี่ยจำเป็นต่อร่างกายมากอย่างที่บอกพลังงานของร่างกายก็คือไขมันนั่นเองนะคะแล้วทีนี้ตัวที่เป็นโปรตีนที่วีรนุชบอกว่าต้องทานโปรตีนย่อยง่ายเพราะว่าเป็นเรื่องของร่างกายใครร่างกายเรานะคะบางคนก็จะมีปัญหาแบบถ้าทานเนื้อแดงถ้าทานเนื้อที่มันย่อยยากๆก็จะรู้สึกอืดไปทั้งวันหรือข้ามวันด้วยก็ได้นะคะแล้วก็อันนี้มันเป็นภาวะที่เกิดขึ้นกับคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะมันก็เลยเป็นที่มาว่าวีรนุชทาน
โปรตีนย่อยง่ายนะคะไม่รู้เป็นเพราะว่าเป็นเลือดกรุ๊ป B หรือเปล่า ก็สเตจที่2กับที่3เนี่ยจะอยู่ในช่วงที่เราสามารถควบคุมภาวะอินซูลินในร่างกายได้ค่อนข้างดีมีประสิทธิภาพจะต่างกันคือช่วงภาวะที่2นะคะร่างกายของเราซีนาริโอที่2นะคะร่างกายของเราทำงานใช้พลังงานทั้งวันทานแป้งเยอะเผาผลาญทันเผาผลาญได้พอเข้าสู่ซีนาริโอที่3นะคะร่างกายของเราไม่ได้ทำงานต่อเนื่องยาวนานตลอดทั้งวันนะคะดังนั้นการทานแป้งจะต้องควบคุมไม่เช่นนั้นแล้วนะคะการที่ภาวะน้ำตาลสูงเกินหรือว่าอินซูลินสูงเกินอาจจะดีดก็ได้อาจจะกลับมาอาจจะเป็นปัญหาก็ได้นะคะก็เลยต้องควบคุมแป้งแต่ทุกซีนาริโอจะเห็นว่ามีการควบคุมอาหารแต่ว่าซีนาริโอแรกนะคะไม่ได้ควบคุมพอร์ชั่นของโปรตีนไขมันและก็คาร์โบไฮเดรตในซีนาริโอที่2อาหารไม่ค่อยมีเวลาได้ควบคุมพอร์ชั่นหรือว่าแคลอรี่เท่าไหร่เลยนะคะก็คือร่างกายมันต้องการมันเรียกร้องนะคะแล้วก็ซีนาริโอที่3มีความ strict มากยิ่งขึ้นนะคะด้วยวัยที่เพิ่มมากขึ้นด้วยมั้งคะแล้วก็ทำให้เราอาจจะเข้าสู่ภาวะที่การเผาผลาญได้ไม่มีประสิทธิภาพได้เท่าเดิมนะคะดังนั้นการทานมันจึงเป็นสิ่งที่การควบคุมการทานนะคะจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากไม่ได้หมายถึงว่าต้องลดอย่างเดียวนะคะบางคนเวลาพูดถึงเรื่องของการงดอาหารการอดอาหารการทานมากทานน้อยพูดในเรื่องของสิ่งที่ตามองเห็นก็คือขนาดนะคะแต่ไม่ได้ไปแตะถึงขนาดในทางเคมีนะคะขนาดในทางเคมีนั่นคือขนาดที่ร่างกายของเรานับนะคะนั่นก็คือแคลอรี่นั่นเองดังนั้นบางครั้งบางทีเราไปเจอนะคะคลิปบอกว่าไม่ต้องทานน้อยแต่เขาเลือกทานอาหารไฟเบอร์ที่ให้พลังงานต่ำนะคะมันก็จะไม่ก่อให้เกิดการสะสมพลังงานแต่ใดๆทั้งสิ้นไม่ควรข้ามโปรตีนไขมันนะคะแล้วก็แป้งหากใครตัดแป้งไม่ได้นะคะเลือกทานแป้งที่เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะคะอย่างพวกคีนัวพวกธัญพืชหรือว่าพืชบางชนิดที่ให้แป้งด้วยนะคะอย่างมันหวานเป็นต้นด้วยเช่นกันเราก็จะได้สามารถควบคุมอินซูลินได้ด้วยนั่นเองนะคะก็ลืมอัปเดตน้ำหนักปัจจุบันของวีรนุช49กิโลกรัมหนักที่สุดหนักกว่าซีนาริโอแรกแต่ไม่รู้สึกอึดอัดเพลทยุ้ยย้วยเหมือนซีนาริโอแรกโอเคค่ะขอบพระคุณมากเลยที่อยู่ด้วยกันวันนี้นะคะพูดกันแบบต่อเนื่องกลับมาอีกแล้วไม่เปิดเพลงนะคะเพราะว่าเราจะเอาเพลงเนี่ยเป็นดนตรีคลอไปกับวิดีโออยู่แล้วก็เลยไม่ต้องเปิดเพลง แล้วก็รู้สึกแบบวิรนุชพูดเยอะนะคะเวลาที่แบบพยายามแปลงร่างตัวเองเป็นดีเจแล้วเวลามันไม่พอนะคะก็เลยแบบเดี๋ยวค่อยทำในครั้งหลังที่มีความเข้มข้นมีเนื้อหาเข้มข้นมีซีนาริโอน้อยๆค่อยมาเปิดเพลงเป็นดีเจนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากเลยที่กลับมาฟังกันนะคะหวังว่าข้อมูลที่นำมาแชร์ในวันนี้แล้วก็ซีนาริโอหรือว่าประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับร่างกายกับตัวตนของวิรนุชจริงๆนะคะเอามาแบ่งปันเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนนะคะเพราะว่าโลกทุกวันนี้เราสามารถเข้าถึงสื่อความรู้ต่างๆได้มากมายแต่บางครั้งบางทีมันบอกไม่หมดนะคะแต่วีรนุชก็ยังไม่สามารถบอกหมดเพราะเวลามันก็น้อยพอสมควรนะคะเพื่อนๆควรจะต้องไปศึกษาเชิงลึกเพิ่มเติมด้วยนะคะมันสนุกนะคะเป็นอาหารสมองของเราได้อีกอย่างหนึ่งและวีรนุชก็ฝากนะคะขอบพระคุณมากเลยหวังว่าจะกลับมาพบกันอีกและก็ที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งหากเพื่อนๆมีความคิดเห็นติชมหรืออยากจะพูดคุยอันใดอย่าลืมส่งข้อความคิดเห็นเหล่านั้นนะคะมาในช่อง comment box หรือวีรนุชอาจจะยังไม่ได้ตอบแต่ได้อ่านนะคะจนกว่าบางทีบางครั้ง จะได้มีใครมาช่วยตอบนะคะถ้ามันเยอะมากจนเกินไปก็จะได้ตอบบ้างได้พูดคุยได้สนทนากันนะคะหรือว่าบางครั้งหากมันไม่ได้ตอบจริงๆก็จะอาจจะทำเป็นวิดีโอเนาะเอามาพูดเอามาตอบกันในวิดีโอเลยขอบพระคุณมากนะคะก็ขอลาเพื่อนๆไปด้วยภาพนี้ ภาพนี้นะคะ
รั้วอันสวยงามที่เราตัดแต่งเองแล้วก็ดอกพญาเสือโคร่ง Thanks you guys, see you. I would like to farewell you from this video of day 6 with these fans and Thailand, Sakura of Thailand flowers.